วันนี้พวกเราก็พากันมาสถานที่ท่องเที่ยวภาคใต้ของเราเนาะคือน้ำตกตาดคอนวาเพงก่อนอื่นหมดเราก็มาซื้อปีสำหรับต่างประเทศแม่นเสีย30,000 กีบค่าเข้าชมเนาะแต่สำหรับคนลาวเราแม่นเข้าฟรีเลยสองข้างทางเพิ่นก็ปลูกต้นจำปาอย่างสวยสดงดงามเนาะมีผู้สาวไกด์นำเที่ยววันนี้เนาะสาวแมวนำเที่ยวต่างประเทศแม่นมักมาเที่ยวหลายเนาะภาคใต้ของเราก็คือสีพันร้อนแล้วก็คอนบาเพงหอทัศนาแม่นบอนเก็บไว้ต้นไม้มณีโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ของเราก่อนอื่นต้องสักการะบูชาก่อนเข้าสถานที่ท่องเที่ยวบัดนี้เราก็ได้มาขอจอดเทิงเนาะตอนนี้เป็นเมืองเทิงของน้ำตกตาดแต่ก่อนมีต้นไม้มณีโพธิ์ยืนตะงาอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นล้มแล้วนี่ก็ไกลของเราสำหรับแม่น้ำแถวนี้มันเขียวงามหลายเนาะสมคำล่ำลือว่าเป็นมรกตหรือว่าไข่มุกแห่งแม่น้ำคลองนี่โอเค